ผลลูกเห็บครับผลลูกเห็บเดี๋ยวจะซูมเข้าไปใกล้ๆหลังคาให้ดูเป็นเม็ดน้ำแข็งด้วยนะเสียงดังมากเป็นครั้งแรกในชีวิตของผมนะครับช่องลิโชคนะครับนี่ภาคเหนือวันนี้วันที่23 กุมภาพันธ์ 2561นะครับเมื่อกี้ผมออกไปเอาหลังคาจากชั้น2ที่กำลังจะเหลือจากสร้างบ้านคราวก่อนมาปิดนะครับมาปิดกองทรายไม่ให้มันไหลไปกับน้ำปรากฏว่าเม็ดอะไรหล่นมาก็เป็นลูกเห็บนะนี่เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆบนพื้นนี้เห็นไหมครับเม็ดเหมือนน้ำแข็งนะสักพักก็ละลายหายไปโอ้ครั้งแรกในชีวิตคือเดิมผมอยู่จังหวัดนครปฐมมีมาแปลงบ้านอยู่แม่แตงเชียงใหม่อำเภอแม่แตงก็รู้สึกแปลกดีนะสังเกตจากเสียงหลังคาจะป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนะครับก็ลุยฝนเอาหลังคาจากชั้น2บ้านที่ยังสร้างไม่เสร็จไปบังกองทรายเพราะว่าเสียดายถ้ามันหายไปกับน้ำนะกองนี้ก็1,800นะครับ3 คิวกองนู้น2 อันก็จำไม่ได้แล้วแต่รู้สึกว่าเป็นพันอยู่เหมือนกัน1 คิว1 คิวหินขวดเขาเรียกว่าหิน34นะครับหิน34กับทรายมาในรถขนของแบ่งครึ่งมาแล้วก็เทลงมาเป็นครึ่งส่วนอันนี้มา3 คิวพอสักพักก็เม็ดลูกเห็บหมดไปแล้วตอนนี้จะเป็นฝนธรรมดาแล้วก็เป็นฝนหลงฤดูนะครับฝนหลงฤดูบรรยากาศตอนนี้กี่โมงแล้วเดี๋ยวผมดูเวลาก่อนก็ดีต้นไม้จะได้ชุ่มชื่นแต่ถ้าใครก่อสร้างปูนไม่แห้งก็ยุ่งนะครับบ่าย 15.21 บ่าย 3:21 นาทีนะครับวันที่23วันศุกร์นะครับกุมภาพันธ์ 2561นี่ก็เป็นสวนเล็กๆของผมนะครับเมื่อกี้ออกไปก็เก็บนิดหน่อยเพราะว่าลูกเห็บมันเม็ดไม่ใหญ่มากเห็นเคยดูข่าวบางประเทศนี่เม็ดเท่าก้อนหินใหญ่ๆกระจกรถแตกโดนหัวคนนี้หัวแตกได้โอเคก็เดี๋ยวพาขึ้นไปดูชั้น2ว่าเป็นยังไงบ้างไปดูกันครับพอผมมาสร้างบ้านนะเปลี่ยนช่างไปหลายชุดยังไม่เสร็จเพราะว่าช่างทำไม่ตรงใจลมแรงอยู่นี่เป็นบรรยากาศมองจากด้านบนนะก็ตกค่อนข้างหนักอยู่เมื่อกี้ฟ้าร้องเลยนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับช่อง YouTube ลิโชค RICHOK อันนั้นเห็นป้าป้อชาวบ้านแถวนี้บอกว่าชื่อว่าต้นเปรมวิกานะครับเหลืองสวยงามดูใกล้ๆบรรยากาศฝนตกดูลมแรงแค่ไหนดูเองเลยนะครับใบไม้โยกเอ็นไหวไปมา
ขออย่างเดียวคือต้นพวกนี้อย่าล้มมาโดนบ้านแล้วกันภาวนาให้เป็นเช่นนั้นแต่ว่ามันก็เป็นเหมือนฝนพายุด้วยนะก็น่ากลัวอยู่นะครับแต่ก็ผ่านมาหลายฝนแล้วอย่าโดนพายุ depression หรืองวงช้างหรือพายุอะไรที่มันแรงๆพัดมาทางนี้แล้วกันให้ไปทางอื่นหรือไม่มีเลยดีที่สุดนะครับนี่ก็ผมก็ใช้เก้าอี้ไม้ไผ่มาปิดทรายใช้ก้อนหินที่เป็นหินวางตามพื้นระแนงที่มันเสียแบบใช้งานไปแล้วหรือมาจากที่อื่นที่ชายเอามาให้ปิดไว้ก็คิดว่าทรายจะอยู่เยอะนะครับไม่ไปไหนมากถ้าไม่ปิดก็น่าห่วงอยู่ว่ายุบลงแล้วมันก็จะไปตามน้ำถ้าน้ำไหลมาส่วนตรงนี้เป็นหินเป็นทรายหยาบก็ไม่น่าห่วงเท่าไหร่แต่ถ้าให้ดีมีผ้าใบหรือพลาสติกอะไรใหญ่ๆคุมไว้เลยนะครับส่วนนี้ก็เป็นรองที่เพิ่งซื้อมาวันนี้อันละ280 บาทนี่โอ้โหดูต้นไผ่ไว้เองนี่ต้นเต็มวิกานี่ให้ดูทางนี้ประตูเปิดเฮ้ยมันจะพัดโดนหลังคาสูงมากแล้วมันจะโดนหลังคาแตกไหมน่าคิดอยู่ก็ภาวนาว่าอย่าตีหลังคานะใกล้หลังคาค่อนข้างจะมากอยู่2 เมตรก็แตกวันไหนรู้เองครับช่อง YouTube ลิช่องนะครับก็ฝนแรกในต้นฤดูหนาวไม่ใช่ต้นฤดูมันก็ยังหนาวอยู่นะไม่ใช่ต้นฤดูปลายแล้วตอนนี้วันที่พูดผิดนะครับเป็นปลายฤดูหนาววันที่23 กุมภาพันธ์เดี๋ยวมีนาเมษาเข้าหน้าร้อนแล้วก็อีกเดือนหน้าก็มีนาก็คงอาจจะยังหนาวน้อยลงนะครับช่อง YouTube ลิโชคฝนเริ่มซาลงเดี๋ยวมาดูหน่อยสูงเท่าประมาณ14 ชั้น3 ชั้นครึ่งเมฆก็เริ่มสดใสขึ้นแล้วท้องฟ้าเริ่มสดใสอาทิตย์เริ่มโผล่มาแล้วฝนเริ่มจะหยุดนะครับซาลงแล้วเมื่อกี้เพิ่งไปรดน้ำต้นไม้นะครึ่งหนึ่งก็ตกไปหน่อยนึงแล้วก็หยุดกันนึกว่าจะไม่ตกแต่พยากรณ์อากาศบอกวันนี้จะตกก็ตกจริงๆนะครับสวัสดีครับช่อง YouTube ลิโชคอย่าลืมกดติดตามและแชร์ด้วยนะครับบรรยากาศเงียบสงบลงแล้วก็สดชื่นนะสดชื่นดีมาก